อยู่วะ อีรูดมืออีกเด้อ อยู่ปะ อยู่ เสียหม่อนบรรยากาศบ้านนอก นอกกับบ้านนอก อันนี้มาเกี่ยวเขาได้ครับ ไม่ ว่าแล้วว่าแล้ว ว่ากันโอ้ยคดีเรื่องเนี้ย จับปลาไปอยู่เดี๋ยว สอ ไป งตัวแล้ว บอกเมียก็ที่ว่าปานนั้นว่าอยากได้เมีย2 คนเดี๋ยวจับปลากับไปอยู่ดีว่าตายแล้ว